ราชนตอนที่28มีหลานตัดสินใจแล้วจะยังไงก็ต้องปกป้องคุณอู๋นี่เป็นภารกิจเดียวของเธอที่ฉางซาและเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตเห็นสัญญาณแล้วจะมาหาเราทันทีเราไปรอเขาที่จุด B ก่อนลิงหานแทบจะแน่ใจว่าคนที่เรียกเขาไปไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นหวินหงเซินเขาค่อนข้างตื่นเต้นเพราะรอคอยตอนจบนี้มานานมากแล้วเขาเชื่อว่าตนเองจะได้เป็นคนที่หัวเราะเป็นคนสุดท้ายแปลกใจจริงๆคนตระกูลอินถูกเลี้ยงด้วยอะไรถึงฉลาดทุกคนแป๊บเดียวก็เดาออกแล้วชื่อเสียง100 ปีตระกูลอินไม่ได้มาเปล่าๆเด็กที่ถูกเลี้ยงดูในครอบครัวแบบนี้ต้องฉลาดกว่าครอบครัวธรรมดาแน่แถมอินหงเซินก็ทำงานด้านนี้พี่ชายเขาก็เห็นก็ต้องเรียนรู้มาบ้างหัวหน้าคุณพักผ่อนหน่อยเถอะคืนนี้คงหนักแน่ช่างเถอะไม่พักแล้วอดทนอีกหน่อยหัวหน้ารองหัวหน้าหวนเย่หมิงโทรมาแจ้งว่าเจอห้องปลอดภัยของมีหลาแล้วเธอไม่พูดถึงอินหงเซินเลยเรื่องนี้ไม่ได้พูดนะครับเอาอย่างนี้นายส่งคนไปค้นห้องปลอดภัยนี้แล้วให้หวนเย่หมิงรีบกลับมาทันทีครับฉันให้เขาเอาสมุดรหัสแต่เขากลับหาห้องปลอดภัยมาให้แม้ว่าตอนนี้เขาจะต่อต้านใช่ไหมฮัลโหลหัวหน้าคุณซือหัวหน้าคุณซือหัวหน้าคือฉันบอกนายว่ายังไงให้จับกุมอย่างลับๆรู้ไหมการจับกุมอย่างลับๆคืออะไรตอนนี้ดีจริงๆทำซะคนเมืองฉางซารู้กันหมดแล้วไม่ต้องอธิบายเฮ้ยเกิดเรื่องอะไรขึ้นข้างนอกวุ่นวายมากไม่มีเหตุผลเลยตัดสินใจเหตุผลนี่คิดจะทำอะไรไม่มีเหตุผลคดีนี้เราไม่ได้รับผิดชอบอยู่แล้วเดี๋ยวไหลทั้งเพพวกคุณกับหน่วยข่าวกรองต่างขอรับผิดชอบทุกคนช่วยตัดสินให้ผมด้วยเมื่อกลางวันผมไปหน่วยข่าวกรองเขาบอกว่ามีคนถูกฆ่าคดีนี้พวกเขาไม่ได้ดูแลให้ผมไปกองบังคับการตำรวจได้ผมมาแล้วไงแต่กองบังคับการตำรวจบอกให้ผมไปหน่วยข่าวกรองวันนี้ผมไม่ไปผมจะอยู่ที่นี่ดูสิจะมีใครมาสนใจเรื่องนี้ไหมศพของอาจารย์แม่ยังอุ่นๆหน่วยข่าวกรองก็รังแกกันแล้วได้อย่างอายจริงๆยังกล่าวหาหยุนหงเซินเป็นคอมมิวนิสต์นี่มันปลักปลำกันชัดๆรุ่นพี่คุณคุยกับคุณนายเจียงได้คุณต้องคุยกับเขานะคะจะปล่อยไปแบบนี้ไม่ได้ฮัลโหลได้นายรอฉันที่นั่นฉันจะรีบไปคุณชายใหญ่หยุนจะไปไหนเหรอคะอยากรู้ก็ตามมา
กระจือลุย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยขับรถยังไงวะเฮ้ยหาเรื่องเหรอตายเสียวทำยังไงเนี่ยบ้าเฮ้ยหาเรื่องอะไรอะไรของแบบนี้เนี่ยตบกันหน่อยเด้เอาไงเฮ้ย หวินหงเซินไม่ฟังคำแนะนำของหยางจือหมิง และไปจับฉางซาเขาตัดสินใจอยู่ต่อ หยางจือหมิงรู้ดีแก่ใจว่าหวินหงเซินไม่มีทางพกสมุดรหัสไว้กับตัว แบบนั้นอันตรายมาก งั้นหวินหงเซินเอาสมุดรหัสไปไว้ที่ไหน หยางจือหมิงตอนนี้จู่ๆก็เห็นนาฬิกาแขวนบนผนัง เวลาของมันผิด เขานึกขึ้นมาได้ เวลานี้เป็นเวลาที่เขาเจอกับหวินหงเซินพอดี หรือว่าหวินหงเซินจะบอกเขาว่าสมุดรหัสซ่อนในนาฬิกาติดผนัง คุณซือบอกว่าส่งตัวอินหงเซินให้เขาก็พอแล้วทำไมต้องสนใจเรื่องเล็กๆแบบนี้ด้วยล่ะ นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ ถ้ากลายเป็นเรื่องใหญ่ จะมีคนให้ความสนใจมากขึ้น ถ้าพาตัวหวินหงเซินไปไม่ได้ แผนการของผู้บังคับการจะถูกทำลาย วินหงฉีนี่สร้างปัญหามากนะ คนตระกูลหวินเนี่ยวางใจใครไม่ได้หรอกฮัลโหล หัวหน้า ลิงหานครับ ห้ามทำอะไรบุมบาม ฉันจะรีบส่งคนไป หัวหน้ากง ถนนซื่อผิงตัดทางแยกถนนซิงฮวาไปทางเหนือ200 เมตรมีโรงงานร้าง ลิงหานจะล่อวินหงเซินไปที่นั่น ภารกิจครั้งนี้ของนายต้องพาวินหงเซินกลับมาโดยที่ไม่ได้รับบาดเจ็บจำที่ฉันพูดไว้ว่าต้องการแบบไม่บาดเจ็บแม้แต่นิดเดียว มีข่าวอินหงเซินเหรอครับ ลิงหานบอกว่าวินหงเซินคอยตามเขาทั้งสองคนมีเรื่องกันถึงตอนนี้ก็เพิ่งหาโอกาสรายงานฉัน ดูท่าว่าสองคนนี้จะสู้กันให้ตายไปข้าง สองคนนี้เป็นคู่แข่งที่ทัดเทียมกัน อยู่ที่ว่าใครโชคดีกว่าแล้วล่ะ
หัวหน้าเหวินคุณเหวิน คุณรู้หมดแล้วเหรอ ผมอยากถามเรื่องหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นพวกคุณบังคับให้เสี่ยวเซินเข้าหน่วยข่าวกรอง เพื่อช่วยหากุญแจไขรหัสให้ผ่านไปไม่เท่าไหร่ก็ไม่ไว้หน้ากันเลย เสร็จงานก็ถีบหัวส่ง นี่กฎการทำงานของหน่วยข่าวกรองเหรอ ใช่ไหม ฉันคิดหาวิธีแก้ไขเรื่องนี้อยู่ค่ะ คิดหาวิธีอะไร ฟังคำพูดอาจารย์ของคุณต่อไป ไปหาหลักฐานเอาผิดเสี่ยวเซินใช่ไหม คุณพูดสิหวนเย่หมิงคุณรู้ดีว่าเสี่ยวเซินชื่นชมคุณแค่ไหน คนเดียวที่เขาเชื่อใจในหน่วยข่าวกรองคือคุณ ผมไม่ขอให้คุณเห็นเขาเป็นคนรู้ใจ แค่หวังว่าคุณจะไม่ช่วยคนเลวทำร้ายเขา ฉันจะทำร้ายเขาได้ยังไง คุณทำเพื่อเขามากแค่ไหน ฉันก็ทำเพื่อเขาได้เท่านั้นหรือมากกว่า หันกลับไปซะ คุณไม่มีสิทธิ์พูดแบบนี้ พวกคุณสองคน คงไม่ คุณกับวินหงเซินมีฐานลับแห่งหนึ่ง เป็นส่วนที่ขุนนางสมัยชิงสร้างขึ้น หลังราชวงศ์ชิงล่มสลายส่วนเลยถูกทิ้งร้างไม่มีใครมาดูแล ตอนเด็กๆพวกคุณไปเล่นที่นั่น คุณพบเขาจับจิ้งหรีดมุดทางหมาลอดปีนต้นไม้แถมยังร้องงิ้ว พอแล้ว พอแล้ว ผมเชื่อคุณ เอาล่ะ คุณรีบกลับเถอะฉันขอรับรอง ว่าจะพยายามช่วยเขาเต็มที่ แล้วคุณมีวิธีไหม ฉันยังพูดมากไม่ได้ เอาเป็นว่า ฉันพอมีความคืบหน้า แต่กลัวว่าหลังจากจับเขาได้ คุณซือจะพาเขาไปเลยงั้นวินหงเซินจบแน่ จะปล่อยให้คุณซือพาเขาไปฉงชิ่งไม่ได้ คุณไม่ต้องห่วง ผมมีวิธี ใช้ผู้บริหารระดับสูงมากดดัน ให้เสี่ยวเซินอยู่ที่ฉางซา ได้ ฉันจะรีบหาหัวหน้าสาขา คุณรอข่าวฉันนะ หัวหน้า รองหัวหน้า ภารกิจที่ฉันได้เธอทำคืออะไร ฉันมีเหตุผลเพียงพอที่จะสงสัยว่าหลิงหานเป็นหนอนบ่อนไส้ตัวจริง หลิงหานให้เว่ยเสี่ยวจุนเฝ้าตามหวินหงเซินถึงถ่ายรูปหวินหงเซินโทรศัพท์มาได้ ฉันว่าตำแหน่งคนถ่ายรูปออกมาตามรูปถ่าย2 ใบนี้ คนถ่ายรูปต้องอยู่ฝั่งตรงข้ามตู้โทรศัพท์ เป็นตำแหน่งที่ขนานกับหวินหงเซินฝีมืออย่างเว่ยเสี่ยวจุนไม่มีทางตามหวินหงเซินใกล้ขนาดนั้นและเขาไม่รู้ตัว ฉันสงสัยว่าคนถ่ายรูปไม่ใช่เว่ยเสี่ยวจุนแต่เป็นหมีหลานที่ถ่ายจากหน้าต่างห้องปลอดภัย เธอพูดมาเยอะแยะก็แค่อยากบอกว่าเว่ยเสี่ยวจินไม่ได้ถ่ายรูปนี้ แต่มีหลานเป็นคนถ่ายได้ งั้นฉันขอถามเธอว่าโทรศัพท์สายนี้ใช่วินหงเซินเป็นคนโทรมาไหม ยังมีความเป็นไปได้อีกอย่าง มีหลานแค่ถ่ายรูปหวินหงเซินที่โทรศัพท์ แต่โทรศัพท์สายนี้อาจไม่ได้โทรเข้าห้องทำงานหลิงหาน ฉันรู้ว่าในใจเธอคิดอะไร ถ้าหลิงหานเป็นหนอนบ่อนไส้งั้นที่เขาโทรหาท่านผู้บังคับการก็ฟังไม่ขึ้น สุดท้ายก็จะลบล้างข้อสงสัยที่วินหงเซินเป็นคอมมิวนิสต์ใช่ไหม หวินหงเซินไม่มีทางโทรมา เขาแค่อยากพิสูจน์ว่าหลิงหานน่าสงสัย ไม่ได้อยากหาเรื่องใส่ตัว หลักฐานล่ะเธอมีหลักฐานให้ฉันไหม เราควรสรุปสถานการณ์แล้วรายงานผู้บังคับการ ให้เขาประเมินโทรศัพท์ของหลิงหานอีกครั้ง ถ้าคุณไม่สะดวก ฉันไปหาคุณซื้อก็ได้ รู้ไหมหลิงหานกับผู้บังคับการมีความสัมพันธ์แบบไหน คนที่ผู้บังคับการแนะนำคือหนอนบ่อนไส้เธอจะให้เขาเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ตอนนี้เพื่อช่วยวินหงเซินเธอไม่สนใจอะไรแล้วใช่ไหม ฉันคิดว่าความบริสุทธิ์และชีวิตของคนคนหนึ่งหน้าตาของผู้บังคับการเป็นเรื่องรองค่ะ บังอาจ หัวหน้า ใจเย็นๆก่อนครับ คุณรู้จักลูกศิษย์ของคุณดี เขาโต้แย้งด้วยเหตุผล ช่วยหัวหน้าชี้ตัวคนชั่ว เก็บคนมีความสามารถไว้นี่ก็เป็นการพักดีต่อก๊กหมินตั๋งใช่ไหมครับ แต่หวนเย่หมิง ไม่รู้ว่าสถานการณ์เป็นยังไง ซื่อฉางเซิงโทรมาเร่งหัวหน้าสาขา หัวหน้าก็กดดันมากนะ เวลาแบบนี้เธอจะดื้อรั้นทำไม เรื่องบางเรื่องก็ต้องทำ
ที่สำคัญคือทำยังไง ใช้วิธีไหนถึงจะดีที่สุด ใช่ไหม ใช่ค่ะ แต่หัวหน้าผมคิดว่า ความคิดแบบนี้ของเหวินเย่หมิงมีค่าครับ ผมคิดว่าลองทำตามดูได้ เรื่องของอินหงเซินให้ระมัดระวังหน่อยดีกว่า แน่นอนว่าหน้าตาของผู้บังคับการก็ต้องจัดการอย่างรอบคอบ แต่ถ้าข้างกายของหัวหน้า มีคนอย่างหลิงหานที่ทั้งฉลาดและร้ายกาจมันอันตรายเกินไป เอาละฉันรู้แล้ว จูเหอไม่เชื่ออยู่แล้วว่าวินหงเซินจะมีส่วนร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์ แต่เขาเชื่อยิ่งกว่าว่าลิงหานต่างหากที่เป็นหนอนบอนไส้เขากับลิงหานมีความแค้นต่อกัน ศัตรูของศัตรูคือมิตร ถ้าถึงเวลาจำเป็นจะต้องเลือกข้าง เขายอมยืนอยู่ข้างวินหงเซิน รายงาน เข้ามา หัวหน้า ห้องปลอดภัยที่หัวหน้าเหวินหาเจอ เราตรวจค้นหมดแล้ว ขอคำสั่งครับ เอาข้อมูลทั้งหมดที่หาเจอให้รองหัวหน้าจู เอกสารไม่ต้อง แต่เก็บเป็นความลับ ครับ เธอออกไปซะ แล้วจู ฉันคิดดูแล้วที่นายพูดแต่ถูกต้อง ฉันอยากเห็นผลลัพธ์เรื่องนี้โดยเร็วที่สุด แต่ฉันมีหลักการหนึ่งข้อ ผมเข้าใจครับ คุณซื้อยังอยู่ฉางซา ต้องตรวจสอบมีหลานกับคนเบื้องหลังเงียบๆ คุณวางใจได้ ผมรู้จักหนักเบา ไม่ทำให้ผู้ไม่เกี่ยวข้องแตกตื่น มาดื่มน้ำหน่อย อย่าคิดอะไรแผลงๆ เดี๋ยวพวกเขาก็มาถึง คุณหาสมุดรหัสไม่เจอเหรอ ถ้าวันเย่หมิงหาเจอ ผมก็จะหาเจอ ผมขอรับรอง วันนี้ไม่ใช่ตอนจบสุดท้าย ถึงผมตายไป ก็จะเปิดโปงตัวตนของคุณ ให้คุณพบจุดจบที่สมควรได้ ตั้งแต่คุณออกจากสาขาจนถึงตอนนี้ผ่านไป 6-7 ชั่วโมง ผมเชื่อว่า คุณจัดการอย่างรอบคอบ และรับประกันได้ว่าพอถึงตอนคุณที่จับเป็นผมไม่สำเร็จก็จะแว้งกัดผม แต่คุณอย่าลืม คุณจบเหตุแล้ว อีกไม่นานคุณจะสูญเสียชีวิตและอิสระไป ส่วนผมยังมีเวลาอีกตั้งมาก ที่จะทำลายแผนการทั้งหมดของคุณ ที่สำคัญที่สุด อธิบดีใต้ไม่มีทางให้คอมมิวนิสต์รอดไปได้แน่ วินหงเซินคุณแพ้แล้ว วินหงเซิน คุณถูกล้อมไว้แล้ว อย่าขัดขืนโดยไม่จำเป็น ยอมให้จับแต่โดยดี ก่อนทั้งจื้ออี้จะตาย เขาพูดอะไรกับคุณ รอคุณเจอเขา ก็ไปถามเขาสิ น่าเสียดาย คุณเริ่มเกม แต่มองไม่เห็นตอนท้ายเกม แต่ตอนจบที่ไม่มีตอนท้าย ใช่ว่าจะไม่ใช่เรื่องดี
โชคดีที่เราเตรียมการไว้ล่วงหน้า อาจารย์ อย่าคิดเด็ดขาด ฉันไม่ให้เธอเจอเขาหรอก เธอต้องหาสมุดรหัส แต่กลับจะพลิกคดีให้เขา เธอโตขนาดนี้แล้วนี่เป็นครั้งแรกที่ขัดคำสั่งฉัน ขอโทษค่ะ คุณต้องผิดหวังแล้ว ฉันผิดหวังไม่เป็นไร ถ้าผู้บังคับการรู้เรื่องนี้เข้า ชีวิตเธอจบเฮแนะ ฉันไม่สนใจ แต่ฉันสนใจ ฉันพาเธอกลับมา ส่งเธอเข้าเรียน พาเธอเข้าวงการ ฉันไม่อยากเห็นเธอถูกทำลายเพราะความรู้สึกอ่อนไหว ฉันหวังว่าเธอจะอยู่อย่างมีคุณค่า เข้าใจไหม ขอโทษค่ะ ไม่ต้องขอโทษฉันแล้ว เธอกลับไปเถอะ เดี๋ยวก่อน ถ้าเธออยากสืบหลิงหานก็สืบเถอะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ คุณหาผมเจอได้ยังไง ผมตามรอยคุณมา เฝ้าดูการแสดงที่ยอดเยี่ยมของคุณ อาหยางให้คุณมาใช่ไหม ใช่ เขาอยากพูดอะไร เขาให้ผมบอกว่า วิธีที่คุณคิดเอง ตรงกับแผนของเขา ก่อนอื่นต้องทำให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ ดึงคนให้สนใจมากขึ้น หน่วยข่าวกรองจะได้หวาดกลัว ถ้าอย่างนั้นเรื่องของอินหงเซินจำเป็นต้องจัดการอย่างเปิดเผย คุณว่าคุณทำได้ดีไหม เตรียมไว้แล้ว พรุ่งนี้ยังมีละครโรงใหญ่ คนของหน่วยข่าวกรองถึงอยากตบตาผู้คนไม่มีทาง ขึ้นอยู่กับคุณแล้ว จากสถานการณ์ตอนนี้ คุณต้องทำแค่เรื่องเดียวทำให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ จากนั้นจะช่วยอินหงเซินยังไง เราจะหาทางจัดการ ทำไมล่ะ ผมเข้าร่วมไม่ได้เลย ไม่ได้เด็ดขาด ทำไมล่ะ เรื่องนี้ซับซ้อนมากเกินไป คุณไม่เก่งทางด้านนี้ ก็ใช่ คุณสะกดรอยตามผมมาทั้งวัน ผมยังไม่รู้ตัว ไม่ใช่แบบนั้น คุณเชื่ออาหยางไหม เชื่อครับ งั้นคุณยิ่งต้องเชื่อในองค์กรที่อินหงเซินกับพ่อคุณ ยินดีที่จะอุทิศชีวิตของพวกเขาให้ ได้ครับ แต่ผมจะเตรียมตัวไว้ตลอด เพื่อคุณต้องการผม ไม่ใช่เผื่อ พวกเราต้องการคุณแน่นอน เอางี้ ก่อนจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อย คุณอย่าเพิ่งกลับบ้าน พอหน่วยข่าวกรองจับอินหงเซินได้ ก็จะจัดการตระกูลอินอย่างเป็นทางการ และตรวจค้นตระกูลอินอย่างละเอียด ถึงคุณอยากกลับบ้าน พวกเขาก็ไม่อนุญาต คุณอยู่ข้างนอกเถอะ จะสะดวกกว่า ทั้งการเคลื่อนไหวของคุณหรือการติดต่อเรา ถูกไหม ได้ครับ งั้นก็ให้พวกเขาค้นไป แต่มีเงื่อนไขข้อหนึ่งเธอกล้าแต่ต้องข้าวของตระกูลหวินแล้วก็ ผมจะทำให้พวกเขาเสียใจแน่ เสียใจที่เคยเข้ามาในตระกูลหวิน เอาตามนี้แหละ ฉันจะไม่ปล่อยคุณอยู่คนเดียว ผ
หัวหน้า ทำไมเธอยังไม่กลับล่ะ ไม่อยากกลับบ้านเลย คุณเป็นไงบ้าง ไม่เป็นไรนะ เกิดเรื่องกับหัวหน้าหวิน คุณคงรู้สึกไม่ดีใช่ไหมถ้ามีอะไรให้ช่วยแล้วก็ คุณพูดมาได้เลย คนเราต้องปกป้องตัวเองก่อนถึงช่วยคนอื่นได้ สถานการณ์แบบนี้ เธอต้องระวังตัวให้มาก ทราบแล้วค่ะ คุณวางใจได้ ฉันไปส่งเธอนะ ค่ะ หัวหน้าเหวินหัวหน้าเหวินเรื่องคุณชายรองมีข่าวบ้างไหม พากลับไปที่หน่วยข่าวกรองแล้ว แต่นายวางใจได้ เขาไม่ลำบาก และจะไม่มีใครกล้าทำด้วย เกี่ยวกับการช่วยเหลือ ทางฉันมีความคืบหน้าใหม่ หัวหน้ารับปากให้ตรวจสอบคนที่ใส่ร้ายวินหงเซินอย่างเป็นทางการ ทางพวกนาย หัวหน้าวางใจได้ คุณชายใหญ่เตรียมการไปแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านไม่ได้ นี่เบอร์โทรศัพท์ มีเรื่องด่วนก็โทรมา กระดุมเสื้อหนึ่งคู่ไม่ต้องเจาะจงโทรบอกด้วยซ้ำผมเชื่อว่าเมื่อวานตอนบ่ายจิงอีจะต้องรับแขกที่เขาคุ้นเคยและเชื่อใจมาก เรื่องที่ผู้โดยสารอย่างเซี่ยงไฮ้กระดุมเสื้อลิ้นชักซ้าย1 ใน 3ต้องเป็นกุญแจสำคัญ ที่ทำให้วินหงเซินเดาจุดประสงค์ที่จิงอีโทรมาได้ทันทีผู้ที่ถูกคือเดาได้ว่าแขกคนนี้เป็นใคร หัวหน้า คนที่ให้จิวอีโทรศัพท์อาจจะเป็นหยางจือหมิง นายมีหลักฐานไหม มีครับ เมื่อวานผมเห็นที่เคียบุรี ที่เพิ่งล้างในห้องรับแขกบ้านหวินตระกูลหวินไม่มีใครสูบบุหรี่เห็นได้ชัดว่าเตรียมที่เคียบุรีไว้ให้แขก คนที่สูบบุหรี่และคุ้นเคยกับจิงอี ขอบเขตก็จะเล็กลงมาก ตอนนั้นผมสงสัยหยางจือหมิง กลับมาผมให้หัวหน้าสีตรวจประวัติการโทรห้องทำงานกับที่บ้านหยางจือหมิง พบว่าในห้องทำงานมีสายหนึ่งโทรจากร้านเฟอร์นิเจอร์ที่ชื่อว่าร้านจือหยา ผมรีบส่งคนไปตรวจสอบร้านเฟอร์นิเจอร์ คนของผมเพิ่งจะกลับมารายงานว่าที่ร้านนั้นไม่มีใครอยู่แล้ว เมื่อรวบรวมข้อมูลเข้าด้วยกันพิสูจน์ได้ว่าหยางจือหมิงกับหวินหงเซินมีความสัมพันธ์มากกว่าครอบครัว ถ้าหากสมมติว่าหวินหงเซินเป็นคอมมิวนิสต์งั้นหยางจือหมิงก็คือหัวหน้านะ วันนี้หัวหน้ากองตอบเร็วจริง สู้คนที่รู้ล่วงหน้าไม่ได้หรอก เอาละ นายเป็นคนสืบเรื่องเรือนจื้อยาได้ งั้นเรื่องนี้ก็ให้นายคอยติดตามแล้วกัน ครับ ตรวจสอบบ้านของอินหงเซินด้วย ในเมื่อเรื่องกลายเป็นแบบนี้ งั้นก็ตรวจสอบอย่างเปิดเผย แต่จุดประสงค์ที่คุณซื้อมาฉางซา เขาคงต้องผิดหวังแล้ว เอาของมาครบหรือยัง ครบแล้วครับ ดีจำเรื่องที่ฉันบอกไว้ด้วยล่ะ ๆ หัวหน้ากอง เอ้อ ผมจะไปด้วย โอ้หัวหน้าหลิงทำไมวันนี้สุภาพจังอะปกติสอดแทรกเลยนี่ เจอกันครับ ไป หัวหน้าทั้งสอง นี่คือจุดที่พวกเขาสร้างสถานีวิทยุไว้ครับ ก็แค่ข้อมูลไร้ประโยชน์ที่ไม่มีผลอะไร พิสูจน์ได้แค่ร้านเฟอร์นิเจอร์นี้เป็นสถานีติดต่อของพรรคคอมมิวนิสต์ให้เบาะแสที่มีค่ามากกว่านี้ไม่ได้ จุดประสงค์ที่พวกเรามาที่นี่คือต้องหาจุดเอาชนะได้ใหม่ เป็นสิ่งที่อ้างได้ว่าวินฮงเซินเป็นคอมมิวนิสต์จะดีที่สุด ครับ เข้าใจครับ คิม
ตรวจสอบให้ละเอียด ครับ เจออะไรบ้างไหม ยังเลยครับ เก่งมาก ดูการบ้านนี้สิ เขารู้ความเคลื่อนไหวของคุณใน2-3 วันนี้อย่างดี ตราบใดที่หัวใจยังเต้น ความเยาว์วัยและอิสระจะไม่มีวันตาย แค่อ่านก็รู้ว่าพรรคคอมมิวนิสต์ ลึกในเมฆขาว บทกลอนนี้วินหงเซินคงไม่ได้เขียนหรอกนะ หงรื่อเป็นนิตยสารใต้ดินในเซี่ยงไฮ้ตอนนี้ผมสรุปได้ว่าหยางจือหมิงให้จิงหวี่โทรมา เรือนจื้อหยาเป็นสถานีติดต่อพรรคคอมมิวนิสต์ตอนกลางวันพวกเขาส่งคนไปท่าเรือพบว่าเกิดเรื่องกับจางเซี่ยนเฉิง จึงแจ้งหยางจือหมิงในทันทีหยางจือหมิงใจร้อนอยากรู้เรื่องจางเซี่ยนเฉิงเลยให้จิงหวี่โทรไปบอกวินหงเซินหลังจากพวกเขา2 คนเจอกันน่าจะแยกกันทำงานวินหงเซินคิดหาวิธีจับผมหยางจือหมิงรีบกลับไปที่เรือนจื้อหยาแจ้งให้คนของเขาถอนกำลังและทำลายเอกสารลับ เส้นได้ที่พบในเรือนจื้อหยาแผนกพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบแล้วมาจากเนื้อผ้าคุณภาพสูงเท่าแก่กับลูกน้องของเรือนจื้อหยาไม่มีทางใส่ผ้าแบบนั้นและลูกค้าก็ไม่มีทางเข้าไปในโกดังได้ ผมจึงสรุปว่าเจ้าของชุดนั้นคือหยางจือหมิง ฆาตกรที่ฆ่าจิงอีล่ะ วินหงเซินเขากลับไปทำลายหลักฐาน ถูกจิงอีจับได้เพื่อปกปิดความลับเอาไว้ทำได้แค่ฆ่าปิดปากที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยต่อสู้ เห็นชัดว่าจิงอีเดินเข้าไปหาเอง ในช่วงเวลานั้นนอกจากคนในห้องหนังสือคือวินหงเซินหรือไม่ก็วินหงฉีไม่งั้นจิงอีไม่มีทางเดินเข้าไปในห้องหนังสือแบบนั้น โดยไม่ระวังตัว มันไม่สมเหตุสมผล เขาไล่จิงอีออกไปได้ ไม่ต้องฆ่าเธอ ใช่ คนตายเก็บความลับได้ แต่ทำแบบนี้ทำให้เขาน่าสงสัยมากขึ้น วินหงเซินกลับมาเพื่อพลิกสถานการณ์ เขาไม่จำเป็นต้องสร้างปัญหาให้ตัวเองอีก มันก็ทันหัน คนของเราไปถึงพอดี เขาไม่มีทางเลือกอื่นทำได้แค่ฆ่าปิดปาก นายเข้าใจความคิดของฆาตกรดีนะ ก็แค่คาดเดา ถ้าให้ชี้ชัด ต้องใช้หลักฐานสนับสนุน ฮะ ตรวจสอบกระดาษนั่นไปถึงไหนล่ะ แผนกพิสูจน์หลักฐานกำลังกู้อยู่ครับสวีปี้เฝ้าอยู่ที่นั่น ถ้ากู้คืนสำเร็จเขาจะถอดรหัสทันที ท่านหยาง หัวหน้าเคอคุณมาโดยไม่ได้รับเชิญ หมายความว่ายังไง รบกวนแล้ว ผมขอดูเสื้อคลุมของท่านได้ไหมครับ เสื้อคลุมของผมตัวนี้เหรอ ใช่ครับ อ๋อ ได้สิ หัวหน้าเคอเชิญครับ ขอบคุณครับ ผ
รอยเย็บปิดสนิท หัวหน้าเคอคุณมีน้ำใจจริง ๆ เรื่องเล็กแค่นี้ หัวหน้าเคอยังเก็บไปใส่ใจ ท่านหยาง ช่วงนี้ท่านยุ่งมากเลยนะครับ หัวหน้าเคอผมไม่เข้าใจ คุณอยากจะพูดอะไรกันแน่ ได้ งั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ภารกิจที่จางเซียนเฉิงมาฉางซาคืออะไร จางเซียนเฉิง จางเซียนเฉิงคือใคร ทุกคนก็เป็นผู้ใหญ่กันแล้วทำไมต้องทำไขสือด้วย ผมไม่ได้ทำไขสือ แต่ผมงงจริง ได้ งั้นผมจะเรียบเรียงเรื่องนี้ให้ชัดเจนครับ ๆ อืม จางเซี่ยงเฉินทำภารกิจลับที่ฉางซา แล้วคุณคือคนติดต่อของเขา ตอนเกิดเรื่องกับเขาที่ท่าเรือจื้อหยาก็โทรรายงานท่านทันที เพื่อเข้าใจข้อมูลที่เกี่ยวกับจางเซี่ยงเฉินมากขึ้น ท่านจึงไปตระกูลอิน ให้จิงอีจากบ้านอินโทรหาอินหงเซินเรียกเขากลับมาคุยต่อหน้า ด้วยข้อมูลที่ท่านได้จากอินหงเซินจึงรู้ว่าคนที่อยู่ในสายนี้ถูกเปิดเผยหมดแล้ว ดังนั้นท่านจึงให้อินหงเซินและคนเรือนจื้อหยาถอนตัวไปให้หมด เรือนจื้อหยาว่างเปล่า แต่อินหงเซินคิดแต่จะจับหลิงหาน ดังนั้นเขาไม่ฟังคำสั่งของท่าน ตอนนี้ถูกพวกเราจับตัวไปส่วนที่ท่านอยู่ที่นี่ไม่ต้องทำอย่างอื่น ท่านแค่อยากช่วยวินหงเซินออกมาก่อนที่เหตุการณ์จะแย่ลงเพราะงั้นท่านวินหงเซินจางเซี่ยงเฉิงและคนของเรือนจื้อหยาไปพักคอมมิวนิสต์ เป็นเรื่องที่ดี แต่งได้ดี แต่ว่าหัวหน้าเคอผมอยากถามสักหน่อย สิ่งที่คุณพูดมา คุณมีหลักฐานไหม สำคัญด้วยเลย เอ๊ะขอโทษนะ ผมเกือบลืมไป ตอนหน่วยข่าวกรองอย่างพวกคุณใส่ร้ายคน ไม่เคยต้องใช้หลักฐาน ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอเรื่องหลักฐานไม่สำคัญผมแค่อยากรู้ว่า ถ้าผมแจ้งเบื้องบนอย่างที่ผมบอกท่านเมื่อกี้ท่านเดาซิว่าพวกเขาจะมีท่าทียังไง เมื่อ2-3 วันก่อน ผมก็ได้ยินเรื่องตลกมา คุณมีลูกน้องคนหนึ่งชื่อหลิงหานใช่ไหม ได้ยินว่า เขาเป็นสายลับของญี่ปุ่น ผมก็ไม่รู้นะว่า เรื่องนี้ ถ้าเกิดคุณเฉินลี่ฟูรู้เข้า เขาจะมีท่าทียังไง สมกับเป็นท่านหยางจริงๆ แม้แต่การข่มขู่ก็มีระดับมาก หัวหน้าเคอพูดอะไรกัน ผมไม่ได้ข่มขู่ ผมแค่เล่าความจริงให้ฟังเท่านั้น หัวหน้าเคอเชิญดื่มชา ไม่ต้องครับ ผมมีงานที่ต้องทำขอตัวก่อนครับ จับตาดูเขาให้ดี ครับ ไม่มีใครสะกดรอยตามเลย ไม่มีนะครับ ผมระวังมาก ว่ามา รีบร้อนเจอฉันทำไม วินหงเซินยัดจดหมายไว้ที่บ้านผม รองหัวหน้า นี่หมายความว่ายังไง คนหนุ่มที่ฉลาดขนาดนี้ ไม่อยากให้เขาตายจริง ๆ ไม่ใช่ผม ผมก็เพิ่งมา กระสุนยังอยู่ครบ ไม่เชื่อคุณตรวจสอบได้ ข้างในต้องเกิดเรื่องแน่